สวัสดีครับคุมัตสึทิปส์วันนี้จะมาคุยกับเรื่องของ Undergate ครับสาเหตุที่ผมเอาเรื่องนี้มาคุยเพราะว่าผมได้ต่อตัว HRM 1:100 God Gundam ไปซึ่งชิ้นส่วนทั้งหมดต้องพูดว่าเกือบทั้งหมดนะครับออกแบบมาเป็น Undergate หมดเลยกันพลาที่เป็น Undergate เนี่ยมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผมเลยคิดว่ามือใหม่กันพลาหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอหรือเคยได้ยินแต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการต่อเลยผมก็เลยเอามาคุยให้ฟังกันถ้าคุณเป็นนักต่อกันพลาที่เข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วสามารถข้ามไปดูคลิปอื่นๆของผมได้เลยนะครับเพราะเนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปที่คนที่มีประสบการณ์ในการต่อมาพักนึงแล้วเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ Undergate คืออะไรถ้าพูดถึงแผงกันพลาเนี่ยก็จะมีตัวของ Runner ตัว Sprue แล้วก็ Gate ครับโดยคำอธิบายและก็ลักษณะตัวอย่างของ3อย่างนี้เนี่ยผมได้คุยและอธิบายไว้คร่าวๆแล้วในคลิปที่ปรากฏบนด้านขวามือด้านบนจอของท่านนะครับโดยเนื้อหาส่วนนี้จะเริ่มต้นที่วินาทีที่40ของคลิปนะครับผู้ชมที่สนใจเรื่องนี้สามารถคลิกชมเนื้อหาก่อนได้เลยนะครับเรามาดูชิ้นส่วนของกันพลาที่ใช้เกรดแบบปกติกันนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับคือมีส่วนที่ยื่นเข้าไปแตะชิ้นส่วนของกันพลาตรงด้านข้างเนี่ยครับมันคือเกรดที่ใช้กันแบบปกติเลยทั่วไปสำหรับ Undergate ก็ตามตัวนะครับก็คือเกรดที่ยื่นออกไปแตะชิ้นส่วนของกันพลาซึ่งแตะบริเวณด้านล่างของชิ้นส่วนนะครับนี่เป็นในลักษณะแบบนี้แล้วทำไมต้องมี Undergate ด้วยการที่มีเกรดอยู่ใต้ชิ้นส่วนของกันพลาเนี่ยจะช่วยแอบรอยตัดเกรดของเราได้อย่างชัดเจนนะครับคือส่วนที่เป็นรอยตัดเนี่ยมันจะอยู่แอบอยู่ข้างในเวลาเราประกบดังนั้นตัวของรอยนับมาร์กต่างๆหรือรอยที่เราได้ตัดเกรดเนี่ยมันก็จะแอบหลังจากที่เราประกบไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกันพลาที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษจึงจำเป็นมากที่ต้องมีตัว Undergate เนี่ยครับอย่างเช่นตัว HRM นี้หรือจะเป็นตัวของเฮียกุชิเป็นสีทองวาวๆเงาๆนะครับแต่การออกแบบ Undergate เนี่ยเพื่อให้การฉีดของพลาสติกเข้าไปเต็มแม่พิมพ์อย่างมีคุณภาพมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆครับดังนั้นอาจจะมีบางชิ้นส่วนที่เป็น Undergate ที่ไปปรากฏอยู่ในส่วนที่ไม่ควรจะอยู่อย่างเช่นแบบนี้ครับมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่เราจะเก็บเกรดไม่สนิทหรือเราอาจจะตัดไปโดนตัวของเดือยประกอบของกันพลาตัวเราได้อีกด้วยนะครับมันก็ไม่แปลกครับที่กันพลาบางตัวเนี่ยควรจะเป็น Undergate แต่มันไม่มีอย่างเช่นตัวของ Titanium Finish เพราะเหตุว่าการใช้แม่พิมพ์เก่าเนี่ยมันก็ยังสามารถขายได้อยู่ถ้าเราออกแบบใหม่ให้เป็น Undergate แล้วเนี่ยก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเวลาทรัพยากรแล้วก็ต้นทุนอีกด้วยนะครับสำหรับกันพลามือใหม่อยากลองต่อแบบ Undergate ดูเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลแล้วก็สอบถามผู้ขายก่อนเลยนะครับแต่ผมว่ามันต้องระมัดระวังเรื่องการเก็บเกรดให้ดีนะครับเพราะถ้าเราเก็บไม่เรียบไม่ดีพอแล้วก็เราก็จะไม่สามารถประกบชิ้นงานชิ้นส่วนของกันพลาเข้าด้วยกันได้อย่างสนิทเพราะเกรดตัวนี้ถ้ามันเหลืออยู่มันก็จะค้ำรอยประกบของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้อะไรเพิ่มเติมจากความรู้ที่มีอยู่บ้างนะครับส่วนทิปนี้ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับผม